ต้องให้คนเนี่ยเข้าใจว่าคนทุกคนเนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนกันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องของเขาเปลือกนอกเขาก็คือเปลือกนอกตอนกรีดเลือดสีแดงเหมือนกันสุดท้ายแล้วเนื้อในของเราเนี่ยเป็นว่าเราเป็นคนเหมือนกันพี่ต้นกิติศักดิ์ชัยเทพนะครับทำประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเพื่อคนที่มีความหลากหลายทางเพศและก็พนักงานบริการทางเพศสมัยก่อนเนี่ย LGBT อยู่ในที่มืดเหมือนอยู่ในตู้เสื้อผ้าเท่านั้นมันคงจะเหมือนกันทั่วโลกแหละครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อศาสนาและความเคยชินของวัฒนธรรมที่ว่าโลกนี้มีแค่2เพศเท่านั้นเหมือนว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นซาตานเป็นคนบาปแม้กระทั่งกฎหมายต่างๆเนี่ยเขาก็ระบุอยู่แล้วว่ากลุ่มเหล่านี้เป็นเรื่องของคนที่วิปริตผิดเพศถาวรถ้าเกิดว่าจะสามารถเปิดเผยตัวได้แน่นอนว่าเขาจะมีแค่ชุมชนของเขาเล็กๆในปี 1969 วัน28 มิถุนายนเป็นบาร์ของกลุ่ม LGBT เขาไปรวมตัวกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็จะตำรวจนะครับละเมิดสิทธิ์แก่คนที่มีความหลากหลายทางเพศวันนั้นเนี่ย LGBT เนี่ยไม่ได้แบบว่าสยบยอมอีกต่อไปทำให้เกิดการเขาเรียกว่าเป็นจลาจลครั้งยิ่งใหญ่เลยและจุดตรงนั้นก็เป็นรากฐานของการเกิดเกย์พรายมันเกิดคำว่าเกย์พาวเวอร์ขึ้นมาในยุคนั้นเลยเป็นจุดเริ่มต้นเลยว่าเขาสามารถที่จะเดินออกมาในถนนแล้วก็สามารถเรียกร้องสิทธิของตัวเองได้อย่างมีอิสระเสรีคือเมืองนอกเราเห็นภาพเลยใช่ไหมว่าทุกคนเนี่ยโอ้โหพรายนี่คือต้องภาคภูมิใจนะทุกคนแต่งตัวออกมาอย่างภาคภูมิใจออกมาและร่วมกันโดยที่ไม่มีการเซตอันนี้คือข้อแตกต่างแต่ประเทศไทยเนี่ยยังเป็นเรื่องของการจัดตั้งยุคแรกๆของประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจเป็นของ NGO หรือภาคประชาสังคมทำงานร่วมกันแล้วก็คนที่ทำงานในเรื่องของธุรกิจบันเทิงมันก็จะมีเชิญเป็นกลุ่มนี้ให้ออกมาช่วยการเดินขบวนนะแต่ประเทศไทยยังยากมากที่จะบอกว่าอุ้ยเดือนหน้าจัดพรายใครมาร่วมนะคะแน่นอนว่าเราเชื่อว่าทุกคนอยากทำแบบเมืองนอกนะที่เชียงใหม่ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2552 เขาก็จะพูดเลยว่าถ้ามันเดินเนี่ยป้าเนี่ยเตรียมไว้แล้วเตรียมไม้หน้า3กับถุงปลาจะไปคว้างใส่มัน 200-300 คนล้อมหมดเลยค่ะ 4 โมงเย็นจนเกือบถึง 4 ทุ่มด่าทอด่าถึงพ่อด่าถึงแม่เป็นพวกทำลายวัฒนธรรมจนสุดท้ายเนี่ยเขามีข้อเสนอให้เราห้ามจัดเชียงใหม่เกย์พรายเนี่ย 1,500 ปีอันนี้เจ็บปวดมากเลยคือเขาบอกว่าให้พวกเราเนี่ยค่ะคานไปขอโทษเขาด้วยนะเราทำผิดอะไรแล้วออกมาเดินรณรงค์เรื่องของความเท่าเทียมทางเพศเรื่องของการป้องกัน HIV ยุติครั้งนั้นก็คือว่ายุติเรื่องของเราไม่ได้แบบว่าเรายอมเขาแต่เราเพื่อความปลอดภัยของน้องๆแค่นั้นเองในสิ่งที่เขาด่าเราไม่ยอมแน่นอนวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่เราถูกละเมิดสิทธิ์อย่างรุนแรงแล้วเราก็พร้อมที่จะให้เทียนนี้เป็นแสงสว่างในการที่จะเป็นพลังในการทำงานเรื่องนี้ร่วมกันต่อไปช่วงหลังๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของยุคของรัฐประหารอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วกฎหมายออกมามากมายคนก็เลยอาจจะไม่กล้าที่จะทำความจริงแล้วเนี่ยความคาดหวังในวันนี้เราต้องการเดินพาเหรดนะคะแต่เผอิญว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองความจริงมันควรจะเกิดขึ้นได้เพราะมันเป็นสิทธิอย่างหนึ่งในเรื่องของการแสดงออกแต่พอมันทำมาได้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ามันเสียใจนิดนึงแหละแต่พลังมันไม่ลดน้อยลงนะคะพลังของเราเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบนั่นเองคือพาเหรดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียกร้องว่าเราเนี่ยมีตัวตนเราต้องการอะไรเราออกมาเนี่ยเพื่อต้องการอะไรซึ่งทุกคนทุกเพศเนี่ยทุกประเด็นเนี่ยสามารถใช้กระบวนการนี้ได้เลยมันเป็นการบ่งบอกว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกได้ทุกที่ด้วยเรามีสิทธิ์ที่จะพูดและเปล่งออกมาในที่สาธารณะได้ออกมาอย่างเท่าเทียมกันกลุ่ม LGBT IQANS หรือคนที่มีความหลากหลายทางเพศที่ออกมาเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับคนสังคมชอบพูดว่าอีพวกนี้เยอะจังเลยเรียกร้องอะไรคือเราไม่ได้เรียกร้องมากกว่าที่พวกคุณได้ครับคุณได้อะไรเราแค่ต้องการได้แบบนั้นแค่นั้นเอง